สวัสดีครับคลิปนี้มาชมพัดลมร้อนหรือว่าคล้ายๆกับพัดลมอุ่นเอาไว้เพิ่มอุณหภูมิในห้องนะครับเป็นยี่ห้อโดเฮผมเห็นเขาวางขายในร้านค้าออนไลน์เป็นยี่ห้อ Xiaomi Upin นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นบริษัทในเครือนะครับผมตั้งใจจะเอามาเวลาไปเที่ยวเวลาอากาศหนาวๆเพิ่มอุณหภูมิในห้องสักหน่อยน่าจะทำให้เราสบายตัวขึ้นนะครับมาดูกันว่าตัวสินค้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับแรกอ่านสเปคนิดนึงครับสเปคก็เสียบไฟ220โวลต์กำลังไฟ600วัตต์นะครับเป็นภาษาจีนเยอะเลยอื่นๆไม่มีอะไรครับลักษณะก็คือพัดลมแล้วก็เป่าลมร้อนออกมาเท่านั้นเลยนะครับโดยตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ600กว่าบาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในร้านค้าออนไลน์ตัวนี้ส่งจากจีนนะครับเป็นเซลเลอร์ออนฟีดก็คือมาตรงจากนู่นเลยนะครับผมสั่งในร้านค้าออนไลน์ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปผมตั้งใจจะไปเที่ยวอากาศหนาวๆนะครับไม่แน่ใจว่าปีนี้มันจะหนาวหรือเปล่านะก็มาลุ้นกันนะครับนี่คือลักษณะส่วนประกอบของเขาไม่มีภาษาอังกฤษนะเป็นภาษาจีนล้วนนะครับก็เพิ่งเป็นสินค้าใหม่ที่เขาเพิ่งวางขายที่จีนถือโอกาสเอามาขายในเมืองไทยด้วยผมก็เป็นกลุ่มแรกๆที่ซื้อมาใช้งานนะครับยังไม่เห็นรีวิวเท่าไหร่ภายในประกอบไปด้วยตัวเครื่องครับมาแบบนี้ด้านในก็หมดแล้วมีฟองน้ำบุมานะครับอย่างดีบนล่างไม่กระแทกนะครับตรงนี้ก็โอเคครับเครื่องมาสมบูรณ์ครับลักษณะของเครื่องตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นด้านล่างจะมีเขียนข้อมูลเอาไว้ค่อนข้างดูดีเลยแหละเป็นสติ๊กเกอร์นะครับแต่ก็เป็นสติ๊กเกอร์สีบรอนซ์เขียนเอาไว้ว่ายี่ห้อโดเฮเสียบไฟบ้าน220โวลต์กำลังไฟที่ใช้600วัตต์คล้ายๆไดร์เป่าผมนะครับเหมือนเราเป่าผมเอาไว้ตลอดเวลาถ้าเปิดไดร์ตลอดเวลาก็สามารถที่จะทำให้อุณหภูมิห้องสูงขึ้นได้อุ่นได้นะหลักการเดียวกันแต่ตัวนี้เขาออกแบบมาเป็นพัดลมแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้าค่อนข้างสวยเนี่ยครับด้านหน้าเป็นทรงแนวตั้งจริงๆผมเห็นขายหลายยี่ห้อนะแต่ที่เลือก Xiaomi Upin มาเพราะว่าดูแล้วสวยสุดแล้วก็ลักษณะหน้าตาดูสบายตาดีนะครับรุ่นอื่นมีสี่เหลี่ยมบ้างกลมบ้างซึ่งไม่ค่อยถูกใจครับตัวนี้รูปทรงสวยดีด้านบนมี2ปุ่มผมไม่แน่ใจว่าสัมผัสหรือเปล่านะเดี๋ยวลองสัมผัสดูนะครับเป็นตัวเครื่องภาษาจีนตัวสายไฟลักษณะคล้ายกับยี่ห้อ Simplus ดูดีครับสายไฟไม่มีกลิ่นนะเป็นกลิ่นบางๆกลิ่นดูดีมากโอเคกลิ่นไม่ฉุนนะครับไม่ใช่กลิ่นพลาสติกแต่เป็นกลิ่นออกสายไฟคุณภาพนะโอเคผมรู้สึกว่าโอเคดีตัวปลั๊กครับปลั๊กจะเป็น2ขานะครับ10แอมป์ซึ่ง10แอมป์ก็รองรับ600วัตต์อยู่แล้ว10แอมป์คือ 2,200 วัตต์นะครับสบายๆสายไฟเป็นยุ่นนิดนึงนุ่มๆนะครับเนี่ยนุ่มๆก็โอเคลองดูนะครับเนี่ยสายไฟเป็นนุ่มๆนะชอบโอเคยังไม่ได้เปิดไม่กินไฟสังเกตดูคือ0 วัตต์ครับหลังจากนั้นด้านหลังนิดนึงจะมีบริเวณนี้เข้าใจว่าคงเป็นกรองอากาศโอเคบริเวณนี้เป็นกรองฝุ่นครับสามารถล้างได้นะถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับบางๆคล้ายๆมุงลวดแต่ว่าถี่กว่านะครับถี่กว่ามุงลวดนิดนึงคุณก็ถอดไปล้างนานๆครั้งหนึ่งก็ลองสังเกตดูฝุ่นนะครับก็ใส่ไปแบบนี้ล็อกด้วยเสร็จแล้วก็เปิดครับในสเปคเขียนว่าถ้าเกิดล้มเมื่อไหร่เขาจะตัดไฟนะครับเป็นเซฟตี้อย่างหนึ่งคือถ้าเอาไว้ในเต็นท์หรือเอาไว้ข้างๆที่นอนแล้วเราไปปัดตกล้มเพื่อความปลอดภัยเขาจะมีระบบเบรกเกอร์เพื่อตัดไฟไม่ให้เครื่องทำงานอาจจะเกิดการลุกไหม้สิ่งของที่อยู่ใกล้เคียงได้อะไรประมาณนี้ถ้ามันร้อนนะครับผมจะปรับมุมกล้องใหม่ลองสังเกตที่ไฟนะครับผมจะกดปุ่มด้านบนนะเปิดจะมีไฟขึ้นมาตรงนี้เป็นไฟสีแดงบอกว่าเครื่องทำงานอุ่นถือว่าอุ่นร้อนเลยครับตรงนี้คืออุณหภูมิค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะเอาเป่าผมได้เลยแต่ลมไม่ค่อยแรงร้อนถือว่าลมออกมาร้อนครับเปิดธรรมดาไม่ได้ต้องตอนหนาวจริงๆนะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะเปิดบริเวณทั่วๆไปเอามาใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมันจะร้อนเกินไปผมสัมผัสได้เลยว่ามันร้อนนะครับลองวัดไฟตอนเครื่องทำงานครับตอนนี้อยู่ในโหมดทำงานนิ่งๆนะเริ่มต้นมาสักพักแล้วก็ทำงานนิ่งๆนะครับลองมาดูเขากินไฟอยู่ที่500
590 วัตต์โดยประมาณนะครับ590ซึ่งผมสังเกตดูตอนแรกๆเนี่ยเขาจะกินประมาณ600 700นิดนึงตอนเปิดเครื่องใหม่ๆแล้วตอนนี้กำลังมาอยู่ที่นิ่งๆครับประมาณ590นะครับตีกลมๆนะผมจะลองเปลี่ยนเป็นโหมดเย็นตอนนี้เป็นลมเย็นสายด้วยลมเย็นสายด้วยจะกินไฟประมาณ5 วัตต์น้อยมากเลยลมเย็นถือว่าพัดลมทำงานเบาๆแค่พัดลมแล้วก็มอเตอร์สายกินประมาณ5 วัตต์นะครับถือว่าแทบจะไม่กินไฟเลยก็ว่าได้ครับ5 วัตต์ถ้าคุณกดเปิดแล้วไฟขึ้นเป็นสีแดงนะครับจะเป็นโหมดให้ความร้อนซึ่งค่อนข้างร้อนนะร้อนพอสมควรเลยผมจะเอาท่อหดไปใส่นะครับถามว่าร้อนขนาดไหนโอ้โหพอสมควรเลยตอนนี้ท่อหดเริ่มหดแล้วนะครับสังเกตดูไหมครับมันร้อนมากตอนนี้หดแล้วครับยืนยันว่าร้อนจริงๆนะครับลมที่ออกมาร้อนมากนี่คือท่อหดไปแล้วนะครับก็ยืนยันว่าลมที่ออกมา600 วัตต์นี้สุดๆจริงๆฟังก์ชันมี2โหมดนะครับโหมดนี้เป็นโหมดทำความร้อนซึ่งร้อนสเต็ปเดียวนะลำดับขั้นเดียวก็คือร้อนออกมาปกติแล้วถัดไปเป็นลมเย็นถ้าเกิดเป็นสีฟ้าก็คือพัดลมธรรมชาติลมพัดออกมาเฉยๆสามารถใช้เป็นพัดลมได้นะครับกรณีทั้ง2โหมดเนี่ยคุณสามารถกดปุ่มด้านหน้าเพื่อให้สายได้ตอนนี้สายเป็นลมเย็นนะครับถ้าเกิดว่าคุณกดอีกทีนึงก็จะเป็นการปิดเขาจะวนนะครับกดอีกทีนึงเป็นเปิดแล้วค่อยกดสายตัวนี้เป็นสายลมร้อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่ากดปุ่มเปิดปิดอีกทีนึงก็จะเป็นสายลมเย็นเป็นพัดลมนะครับถ้าเกิดคุณกดอีกทีก็คือปิดเขาจะหยุดสายแล้วก็จะเข้าสู่โหมดคูลดาวน์ก็คือลดความร้อนเขาจะเป่าลมออกมาเพื่อระบายความร้อนที่อยู่ตรงแกนที่เป็นให้พลังงานความร้อนออกมาให้เย็นเพื่อรักษาให้สามารถใช้งานได้นานขึ้นนะครับซึ่งก็หลักการง่ายๆประมาณนี้พัดลมร้อนออกมานั่นเองนะครับหลักการง่ายๆโอเคพอเข้าถึงจุดๆหนึ่งพอระบายความร้อนออกหมดแล้วเขาก็หยุดนะครับนี่ก็คือหลักการของพัดลมร้อนยี่ห้อ Xiaomi Yupin นะครับเป็นสินค้าที่ตีแบรนด์โดเฮออกมาไม่แน่ใจว่าเกี่ยวอะไรกับเกาหลีหรือเปล่านะก็โอเคใช้งานดีครับยืนยันมีโหมดสายด้วยตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟที่เขาเรียกว่าสวิตช์ตัดไฟเพื่อไม่ให้ไฟเลี้ยงระบบเลยนะครับตัวนี้เป็นเซฟตี้สวิตช์ปิดครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดล้มนะครับเราเปิดใช้งานสมมติว่าล้มนี่นะครับเขาปิดนะก็เปิดอีกทีหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าล้มปุ๊บเขาปิดแล้วล้มแบบนี้ถือว่าปลอดภัยครับถ้าล้มเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เหมือนเขาจะมีเซฟตี้ตัวคล้ายๆกับไจโรเซนเซอร์อยู่นะครับตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วก็ยืนยันการทำงานดีครับคิดมาดีหลายๆยี่ห้อก็คิดมาคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ยี่ห้อเนี้ยสวยสุดผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับท่านใดสนใจเตรียมไปเที่ยวแนะนำตัวนี้พร้อมไปพกไปด้วยถือว่าช่วยคลายหนาวได้แล้วยังมีความสุขด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเป็นแค่นี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ